สวัสดีน้องๆมือใหม่ที่สนใจในการบินโดรนและ FC Active FPV ทุกคนนะครับวันนี้พี่ไม้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปิดกลุ่มใหม่ชื่อกลุ่ม Active Drone Learning เป็นกลุ่มปิดสามารถเข้าดูเนื้อหาข้อมูลได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นคอมเมนต์ได้แต่ไม่มีการสร้างโพสต์ใหม่จากสมาชิกเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาคลิปที่ต้องการเรียนรู้ภายในกลุ่มจะเป็นเหมือนห้องสมุดออนไลน์ที่แยกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่อัดแน่นไปด้วยคลิปการฝึกบินโดรนทั้ง GPS โดรนและ FPV โดรนข้อกฎหมายเบื้องต้นการใช้งานอุปกรณ์สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนบินจริงบินโดรนอย่างไรให้ปลอดภัยบินอย่างไรให้เป็นไวเทคนิคการบินต่างๆเริ่มต้นบิน FPV อย่างไรการฝึกบินซิมูเลเตอร์ด้วยโปรแกรมจำลองการประกอบ FPV โดรนด้วยตัวเองการตรวจเช็คอาการการซ่อมบำรุงและคลิปอื่นๆอีกมากมายกว่า200คลิปอัปเดตคลิปใหม่ๆตลอดทั้งเดือนหากน้องๆสนใจสมัครสมาชิกกลุ่มได้ทางเพจ Active FPV Shop ทักแจ้งสมัครสมาชิกทาง Inbox เพจได้เลยค่าสมัครเพียง990 บาทตลอดชีพถือเป็นการสนับสนุนพี่ไม้ในการทำคลิปเพื่อการเรียนรู้และแชร์ประสบการณ์ตรงให้กับน้องๆมาเล่นมาเรียนมารู้ไปด้วยกันจะบินโดรนอย่างสนุกและมีความสุขได้ต้องเริ่มต้นบนความปลอดภัยนะครับ